ขันตัวเมียได้และอายสิเฝ้าไปหาโอ้น้องแก้วตาเจ้านั้นอยากน้อยใจแต่ว่าตอนนี้อายในเมื่อบ่ได้ยันว่าเมียสงสัยว่าอายนี้ไปเล่นสาวขันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าลอยมือน้องอยู่บ้าน